พอกันอีกแล้วเนาะซุกี้แห้งนะจ๊ะกับยำมาม่าหิวคักแล้วกินกันเลยมานี่ให้ซื้อย่างกะกินซุกี้อีกแล้วมันจะแน่อ้วนตอนนี้ท่านต้องการกำลังใจมากกว่าอะไรขนาดนี้ธนาฝากมาจะขอโทษด้วยที่ทำแรงเกินไปอร่อยอยู่นะจ๊ะเพราะว่าเผ็ดรับไม่มาได้ไม่ใช่นะจะเพราะอะไรก็แล้วแต่ฉันอยากให้เรียนแม่ไปเป็นกำลังใจให้ท่านต้องการกำลังใจมากกว่าอะไรขนาดนั้นฉันขอร้องยึดไปเถอะนะนี่อาจจะเป็นครั้งเดียวร้านนี้แบบเผ็ดมากคุณเล่าให้เราฟังหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรคุณไม่คิดหรอคุณเข้าใจแม่ตัวเองผิดทั้งหมดรุ่นสั่งว่าเผ็ดคุณค่าคือคนที่เรียนมาวันนี้ก็ฟังความข้างเดียวได้ไงนี่รักกำลังกล่าวหายากของยุทธอยู่เรายุทธเคยคิดไหมว่าเรื่องที่คุณย่าเล่าให้ยุทธฟังมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งหมดปวดฟันแล้วคุณย่าจะทำยังไงเป็นไหมฉันก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากเลยนะโอกาสสุดท้ายที่ลูกคนนึงจะได้ทำหน้าที่ตอบแทนคนที่ให้กำเนิดเรามาจะเหลือไม่มากนะแม่ของคุณตายแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่คุณแม่น้องรักแม่เขาเที่ยงแล้วจ้ะออกไปตามคุณยายนะบอกคุณยายคุณแม่ดูแล้วแม่ยินไหมเหมือนเดิมไม่มีปลาเผ็ดได้กับซุปรักแต่ยิ่งอย่าลืมนะว่าการแต่งงานหมายถึงชีวิตของคนสองคนที่ต้องฝากไว้ด้วยกันรักพูดอย่างนี้
กินเบอร์เบอร์น้อยยำเผ็ดคัก รักจะแต่งงานกับยุทธเข้าวันนี้เป็นเรื่องหน้าเป็นดูใจแรกเป็นครั้งสุดท้าย ปลาหมึกแค่ทั้งงานกับเก็บเบิร์ดได้หรอถึงเช่นไหม เพื่อความสุขของเราสองคนในวันข้างหน้า อย่างน้อยให้เราได้เห็นว่าได้ทำหน้าที่ลูกคนหนึ่งอย่างดีที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำให้แม่ได้ไม่รู้ ให้ยุทธไม่ฟังยุทธจะกลายเป็นคนเลวในสายตารับไปเลยใช่ไหม ไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาได้หรอกนะยุทธวันหนึ่งข้างหน้าเราไม่อยากให้ยุทธต้องเสียใจที่ทำโอกาสสำคัญนี้ไปเถอะนะไปซะตอนนี้เลยรักจะไปด้วยจะไปอยู่ข้างๆยุทธ ย่ารู้ รับรู้ว่ายุทธแคร์ความรู้สึกของคุณย่าแต่ยุทธต้องแยกให้ออกนะนี่แม่อยู่ทุกคนนะเป็นยังไงท่านก็เป็นผู้ให้กำเนิดยุทธมาบุญคุณนี้จะใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดนะยุทธไปเถ เผ็ อะ ด ให้กำลังใจท่านของอย่างนี้ไม่แน่นะปีนึงมันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ด้วย โอ้ยเผ็ดช่างเจ็บ ยุทธไม่ฟัง เผ็ดฟัน อาจจะเกลียดยุทธมากเลย ถึงตอนนี้ไม่มีอะไรที่รักเสียกันได้หรอกนะ อืมอ๋อเผ็ดพี่น้อง เผ็ดอ้าว แล้วก็เซ็นซะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ลาไปก่อนเพราะว่าเผ็ดแห้ง กินต่อบ่ไหว อยากแสบก็ลองสั่งเบิงนะจ๊ะจำมาม่ากับซุกี้แห้ง ร้านไหนเด็ดร้านไหนดัง แถวย่านบุรีรัมย์ก็ลองคอมเมนต์ใต้โพสต์มาเนาะหรือที่ไหน ดังๆ หมดโควิดเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เพจเฮสตุยางกะขอลาไปแล้วนะจ้าสวัสดีจ้า